สัญญาณภาพสัญญาณเสียงอ่ะนั่นไม่ชีมาจากไหนไม่ชีแท่มปะบวชใหม่ปะว่าทำไมพอเอาผมออกแล้วทำไมตุ้ยนุ้ยอย่างนั้นนะ ได้เวลาแล้วเนาะอยู่นานละบวชละเหลือแต่ม.2นี่แหละเป็นไงเนาะเราจะคุยกันเรื่องอะไรล่ะทีนี้ม.2เป็นไงไปอยู่ถ้ำได้ประโยชน์อะไรจากการไปอยู่ไหมได้ครับครูบาได้อยู่กับตัวเองจริงๆครับได้อยู่กับตัวเองจริงหรือเปล่า ไม่ใช่อยู่แค่ตัวเหรอ ก็ช่วงวันแรกก็อยู่แค่ตัวอยู่ครับใจมันก็แต่สายตามความเคยชินแต่ว่าพอเหมือนวันที่สองก็เริ่มกลับมาอยู่กับความตั้งมั่นได้ครับแล้วก็ลงมาไลฟ์สดตอนเย็นแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ก็เหมือนสเตเบิลขึ้นก็อยู่กับความตั้งมั่นได้ครับก็เลยก็ดีครับแล้วก็เหมือนกับว่าบรรยากาศของถ้ำประกอบกับสิ่งต่างๆมันทำให้เหมือนเราต้องครองสติอยู่ตลอดมันก็เลยคล้ายๆว่ารวมเข้ามาตั้งมั่นง่ายขึ้นครับมันมีความกลัวเกิดขึ้นไหมเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นชินวันแรกมันมันมีอยู่แล้วครับเวลาคือตอนแรกเริ่มจากมีความระแวดระวังที่มากขึ้นก่อนแล้วพอสมมติว่ามีเสียงแปลกๆแล้วก็เช่นครั้งแรกสุดที่ค้างคาวบินมาฟุ้มฟุ้มฟุ้มมันก็มีครับแต่ว่าตอนนั้นเราอาศัยว่าเรานั่งมาสักพักแล้วมันนิ่งมันก็เลยเหมือนเห็นอาการใจที่มันเคลื่อนไปกลัวแล้วมันก็ถอยกลับมาอยู่กับความตั้งมั่นต่อจะใช้เทคนิคก็คือวิธีอุบายในการฝืนใช่ไหมนั่นแหละถูกละนะคือเวลาที่เราไปอยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยมันเป็นธรรมดาคืนแรกนะยิ่งเราไปอยู่ถ้ำเนี่ยมันจะมีความกลัวเพราะมันยังไม่คุ้นชินยังไม่คุ้นในสถานที่เพราะว่าเราเคยอยู่ในที่ที่มีอยู่กุฏิมีที่มุงบังที่มิดชิดเนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยเนี่ยมันจะไม่กลัวแล้วมันก็จะทำให้แบบเราเผลอสติมันไม่ตั้งมั่นทีนี้พอเราไปอยู่ป่าอย่างนั้นนี่แหละคือประโยชน์ในการอยู่ป่าคือได้เรียนรู้กับใจตัวเองนะคืนแรกมันก็จะมีความกลัวเป็นธรรมดาเวลามีเสียงอะไรมันก็จะคือคล้ายๆกับว่าวันแรกเนี่ยเรียกว่ามันกำลังเรียนรู้ในสถานที่ที่เราไปอาศัยอยู่เรียนรู้ในสถานที่แล้วก็ดูใจตัวเองรักษาใจตัวเองไม่ให้มันความคิดไม่ให้มันปรุงแต่งออกไปในขณะเดียวกันนะทั้งเรียนรู้ภายนอกและภายในฝืนไปก่อนพอคืนที่สองเนี่ยเห็นไหมมันผ่านประสบการณ์จากคืนแรกที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วเห็นไหมเราเห็นละคืนแรกมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรพอคืนที่สองทีนี้มันใจมันก็เวลาได้ยินอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าวิตกกังวลละเพราะมันผ่านคืนแรกไปแล้วคืนที่สองทีนี้คืนที่สามก็จะสบายแล้วคืนที่สี่ก็เริ่มนอนแล้วเริ่มจะไม่กลัวแล้วเห็นไหมคือมันเป็นอย่างนั้นคือเบื้องต้นเนี่ยมันต้องอาศัยการฝืนเท่ากันฝืนเรียนรู้อย่างเงี้ยเมื่อกี้แม่กล้วยถามครูบาว่าเมื่อก่อนอยู่ถ้ำนมผาเป็นยังไงครูบาก็ใช้วิธีนี้แหละฝืนเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะกลัวแต่เราก็แปลกนะไม่รู้มันเป็นอะไร ไอตอนเราเป็นโยมเนี่ยเราไม่กลัวนะไปตามป่าทำอะไรไม่กลัว พอบวชเป็นพระมาแล้วเนี่ยไปปฏิบัติธรรมไปนั่งภาวนาเดินจงกรมอยู่ตามป่านี่มันกลับมีความกลัวเห็นความกลัวตัวเองเกิดขึ้นตอนนั้นไปอยู่ถ้ำนมผาตอนนั้นรู้สึกว่าจะอยู่กับครั้งแรกเลยที่กลับไปถ้ำนมผามีครูบาชายแล้วก็มหาใหญ่มหาช้าง มหาช้างวาช้างที่อยู่ด้วยกัน
ครูบาเนี่ย ก็ครูบาช้างท่านมหาช้างท่านก็อยู่กุฏิใกล้ๆคืนแรกอะเราก็รู้สึกว่า มีเพื่อนอย่างเงี้ยคืนแรกเราก็พักอยู่ที่กุฏิรับแขกที่พระอาจารย์พูดถึงบ่อยๆกุฏิมืด ตรงนั้น ซึ่งกุฏิตรงนั้นก็จะมีประวัติที่แบบเรื่องพิสดารเรื่องเล่านี่เยอะมากโชนมากแบบพระเนี่ยถ้าไม่ภาวนาอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยเมื่อก่อนตอนที่เราเป็นโยมเราก็ได้ยินมาอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันไม่กลัวเพราะตัวเองไม่ได้นอนอยู่นั่นใช่ไหมล่ะตอนเย็นมาก็กลับบ้านอย่างเงี้ยทีนี้วันแรกที่มีเพื่อนอยู่ด้วยมันก็ไม่กลัวมาหาอยู่ด้วยพอคืนที่สองแค่นั้นแหละมันก็ไม่รู้เป็นอะไรชีวิตครูบาเนี่ยมันถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอยู่ตลอดเลย พอคืนที่สองมาหาช้างเนี่ยก็เลยกลับวัดท่านเนี่ยเราก็เลยได้อยู่คนเดียวตรงนั้น พอเพื่อนไปแค่นั้นแหละ มันกลัวทีนี้คืนที่สองกลัวนะ แล้วก็จำได้ไม่ลืมคืนนั้น มันเป็นคืนที่ พระจันทร์วันพระหรืออะไรนี่แหละ พระจันทร์ขึ้น พระจันทร์เต็มดวง เดินจงกรมอยู่ดีๆเนี่ยทีนี้พอตรงนั้นมันไม่มีไฟไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะพอเราเดินจงกรมอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยที่แรกมันก็มืดมันก็เริ่มกลัวเริ่มนึกถึงสัญญาเก่าที่เราเคยได้ยินมาเมื่อก่อนมันเฮี้ยนตรงนั้นพาไปอยู่ไม่ได้เนี่ยทีนี้เขาบอกว่าเขาเห็นลูกไฟลูกแก้วอะไรลอยอยู่อย่างเงี้ยพอเราเดินจงกรมเดินก้มหน้าเดินมันก็รู้สึกว่าทางจงกรมของเราเนี่ยขณะที่เราก้มหน้าก้มตาเดินจงกรมมันสว่างขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะค่อยๆสว่างขึ้นพอมันก็รู้สึกแล้วมันผิดสังเกตแล้วเราไม่ได้จุดเทียนทำไมมันสว่างขึ้นอย่างเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นวันพระใหญ่ ทีนี้สัญญามันมาเต็มเลย ลูกแก้วพญานาคลุงยักษ์อะไรสารพัดอย่างเข้ามาเนี่ยวะ มันสั่นไปหมดเลยนะความกลัว พอเราเดินอยู่แล้วมันก็มีความรู้สึกว่ามีแสงแดงๆอยู่บนยอดไม้อย่างเงี้ยก็เลยพอรู้สึกอย่างนั้นแล้วพอนึกอย่างนั้นแหละมันก้าวขาไม่ออกเลยก้าวขาไม่ออกเลยนะพอก้าวขาไม่ออกก็เลยหยุดแล้วก็เงยหน้าขึ้นดู เชื่อไหมว่าล้มทั้งยืน หงายหลังเลยนั่นมันกลัวไหมพระจันทร์ขึ้น มันขึ้นใหม่ๆแล้วมันเป็นสีแดง มันคิดไงมันปรุงแต่ง จากสัญญาที่เราเคยได้ยินได้ฟังหงายหลังเลยนะโอ้ทีนี้พอมันกลัวพอมันเห็นอย่างนั้นแหละมันได้เรียนรู้กับความจริงแล้วมันก็ที่ความกลัวตัวนี้มันหายไปเพราะมันรู้แล้วว่าที่มาของแสงคืออะไรอย่างนี้นะคืนที่สองมันก็เดินต่อไปวันแรกก็กลัววันที่สองก็เริ่มเบาลงละเริ่มหายไปจากนั้นมาก็เลยอยู่ได้สบายเลยใช่ไหมเบื้องต้นฝืนกันเด้ฝืนเรียนรู้กับใจตัวเองเห็นความคิดปรุงแต่งกลับมาอยู่กับตัวเองตั้งหลักหนึ่งสติอย่างนั้น หลายเหตุการณ์นะอยู่ถ้ำนมผาเนี่ย เกือบโดดกุฏิวิ่งคืนหนึ่ง2 ครั้งก็มีที่ต้นสะพุง กุฏิต้นสะพุงแม่กล้วยถามว่าอยู่ถ้ำนมผามีเหตุการณ์อะไรไหม มี กุฏิต้นสะพุงที่ขึ้นชื่อว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันคือใครไปอยู่ไม่ได้ตรงนั้นครูบาชัยก็กลัวว่างั้นไปใหม่ๆคือตรงนั้นมันเหมือนมีเป็นบรรยากาศตอนนั้นเป็นเหมือนเมืองอีกเมืองหนึ่งพอเดินเข้าไปนี่มันรู้สึกได้เหมือนเราทะลุมิติเข้าไปเลยที่กุฏิต้นสะพุงนะคืนเดียวนี่ครูบาเกือบวิ่ง2 รอบ ใช่แต่ก็มีอยู่ก็นั่นแหละก็เรียนรู้ไงพวกเราเห็นไหม
ค่อยๆเรียนรู้นะเบื้องต้นก็อาศัยการฝืนเรียนรู้ฝืนแล้วก็ตั้งสติถ้ามีสติปุ๊บมันก็มีสมาธิมันสงบมีปัญญาในการเรียนรู้วิธีเอาชนะความกลัวคือความกล้าในส่วนตัวครูบานะกล้าอะไรเบื้องต้นเนี่ยอดทนเรียนรู้นี่แหละอดทนแล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้อย่างนะความกล้าที่จะเรียนรู้กับความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่ถ้าได้ยินเสียงอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งปรุงแต่งไปว่ามันเป็นอะไรอย่าเพิ่งไปตัดสินว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่อย่างเงี้ยให้เรียนรู้กับความจริงนั่นแหละแล้วมันก็จะระงับดับลงได้ เมื่อความรู้กับความจริงมันประจักษ์แจ้งแล้วนะเห็นไหมความกลัวมันก็หายไปครูบาก็ใช้เทคนิคนั้น เวลาที่เรากลัวเกิดความกลัวเกิดขึ้นเราเผชิญเลย เราอยู่ป่าอย่างเงี้ยนั่งอยู่ในกฎเนี่ย พออยู่ในกฎมันมีเสียงข้างนอกเนี่ยเราก็เปิดกฎออกมาดูเลย ดูที่มาของเสียงคืออะไรเนี่ยเบื้องต้นพอครั้งต่อไปแล้วมันก็ง่ายแล้วทีนี้มันรู้แล้วนะ แสงไฟตอนแรกไกลๆมันก็จะเป็นลูกไฟครับ พอมาใกล้ๆบินลงต่ำเรื่อยๆหิ่งห้อย ตอนเดินจงกรมในถ้ำนะครับ แต่มีนะลูกไฟในถ้ำมีอยู่ในถ้ำนั้นแหละ หิ่งห้อยอย่างเงี้ยครูปาเต้ไง เจอหิ่งห้อยก็หงายหลังเหมือนกันเมื่อกัน นั่นแหละให้เราเรียนรู้ที่สำคัญคือสติตั้งหลักเรียนรู้กับความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่นั่นแหละเรียนรู้ว่าถามมันลงไปว่านี่เรากลัวอะไรอย่างเงี้ยนะเรากลัวอะไรเรากลัวเพราะมันเป็นถ้ำหรือว่ากลัวเพราะกลางวันเพราะกลางคืนอย่างนี้นะทำไมกลางวันเราไม่กลัวทำไมเรากลัวกลางคืนเนี่ยถามแทงค้นหาคำตอบเรียนรู้ไปครูบาครับเวลาภาวนาในป่าในถ้ำเนี่ยทำไมจิตมันถึงสงบได้ง่ายกว่าภาวนา เพราะมันกลัวนี่แหละ คือธรรมชาติเนี่ยเห็นไหมมันคือเราเนี่ยธรรมชาติของเราเนี่ยมันรักตัวกลัวตายเมื่อมันไปอยู่ในที่ที่มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยมันก็เลยมาเฝ้าระวังตัวมันไม่ส่งออกไปเห็นไหมมันเพราะความกลัวนี่แหละมันก็เลยรวบรวมกำลังของสติทั้งหมดมาเฝ้ารักษาตัวมันเองอยู่กับตัวเองอย่างนี้นะคอยระวังแม้ความรู้ก็จะไม่ออกไกลตัวจะอยู่รอบๆตัวเนี่ยคอยระวังอยู่ในเนี่ยมันก็เลยเรียกว่าเป็นสติที่คือมีสติที่เฝ้าระวังอยู่ลึกรู้อยู่เราสังเกตไหมเพราะถ้าเราไปอยู่ในป่าเมื่อความกลัวมันเด่นเนี่ยความรู้มันก็จะมาเด่นอยู่ที่อารมณ์เนี้ยเด่นเรียนรู้อยู่ที่อารมณ์เนี้ยเหมือนทำไมครูบาอาจารย์ว่าพอเวลาเรานั่งเวทนาเด่นเนี่ยความรู้ก็จะมาเด่นอยู่ที่อาการนั้นที่มันเป็นแต่ถ้ามันอยู่ในที่มันสะดวกสบายมันก็คิดเพลิดเพลินไปเห็นไหมมันเป็นอย่างนั้น มันก็เลยพอมันเด่นเนี่ยมันไม่ได้ส่งออกไปไกลมันก็เลยสงบได้เร็วสติมันไม่ได้ถูกส่งออกไปไกลตัวความรู้นะ แล้วมันก็ไม่ค่อยหิวด้วยครับไม่ค่อยหิวถ้ามันมีกำลังของสมาธิมันจะเป็นอย่างนั้นเรียกว่าอิ่มกำลังของสมาธิถ้าจิตมันสงบแล้วเนี่ยไม่กินก็ได้ไม่นอนก็ได้เห็นไหมแค่เวลาง่วงเนี่ยแค่หลับตาลงพักก็เหมือนนอนอิ่มมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นคนที่มีกำลังของสติสมาธิเป็นอย่างนั้นมันสงบอิ่มกำลังแล้วมันก็เลยไม่ถูกอำนาจของนิวรณ์ความอยากความอะไรเนี่ยเข้าครอบงำคือมันอิ่มในอารมณ์นั้นมันจะไม่หิวหรอกทำไมเมื่อก่อนคนที่เขาเก่งเรื่องสมาธิเรื่องฌานเขาทำไมเขายังอยู่ได้เป็น7 วัน10 วันเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยไหมมันไม่กินก็ได้ไม่นอนก็ได้แต่ว่าก็สงสัยทำทานด้านอาหารไว้ดีครับมีกาแฟซอง
วางทิ้งไว้อยู่แถวนั้น ก็เลยเอามาเช็คใส่ขวดกินครับ มันอยู่ได้เพราะกาแฟแหละ มันมีคูโคสมีน้ำตาล ก็ช่วยได้นะ เวลาอยู่ป่าน้ำหวานช่วยได้ให้ไม่เหนื่อยให้บำรุงร่างกายไว้ ให้มัน นี่ละ มีคำถามเข้ามาไหม เปลี่ยนประเด็นไหนก็ได้ ครับ เดี๋ยวดู เปลี่ยนประเด็นนะครับ เมื่อวานเปิดเจอคลิปคูบาเต้นะ อยากเตะหมอดูว่างั้น วันนี้พระอาจารย์ก็เลยสั่งให้ทีมช่างไปปรับดินหน้าที่พักไว้ จอดรถทัวร์ ทำลานจอดรถว่างั้น ครูบาก็ฟังอยู่นะคลิปครูบาเต้เมื่อวานซึ่งมันมาก ไม่ใช่มันที่ครูบาเต้พูดนะ คอมเมนต์ เราเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์เวลามีประเด็นอะไร คือมันเรียนรู้ ซึ่งถ้าจะพูดไปเนี่ย ด้วยอุปนิสัยเนี่ยอย่างครูบาก็เป็นนะคือนิสัยของหลายๆคนด้วย หลายๆคนด้วยที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยคนที่มีนิสัยมาในทางธรรมนี่นะที่จะได้เป็นนักบวชนี่นะ เขาจะมีปัญหาแบบนี้แหละ มาตั้งแต่ไหนเลยคือไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ตั้งแต่ไหน อย่างครูบาก็เป็นมาตั้งแต่เด็กเหมือนกัน คือไม่เชื่อ เมื่อก่อนนี่เรานี่ทะเลาะกับแม่ประจำ เพราะแม่ชอบดูดวงให้ลูก แต่มันก็มีทั้งถูกและไม่ถูกเรื่องดูดวงนะเพราะว่าจากประสบการณ์ครูบานี่นะครูบาเนี่ยเคยไปดูดวงเหมือนกันนะตอนนั้น ตอนนั้นเรามีแฟนอยู่กับแฟนแล้วทีนี้กำลังแบบเข้าใหม่ประมันว่าอย่างนั้นรักแฟน ไม่อยากจากกันไปไหน เราอยู่ในช่วงที่เกณฑ์ทหารไง พอดีเราอายุ20ครบเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยเอ้ยกำลังมีแฟนอยู่จะไปเกณฑ์ทหารกลัวโดนใบแดงก็เลยไปถามหมอดูว่าผมจะติดทหารไหมอย่างเงี้ยท่านก็เขาก็ตอบแม่นมากเลยนะบอกไม่ติดหรอกว่างั้นแต่ก็ผิดมันก็มีส่วนผิดก็คือเขาบอกว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ติดหรอกทหารเนี่ยจะได้อยู่กับแฟนไปตลอดนั่นแหละแล้วจะครองอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขว่างั้น นี่แหละไอ้ที่มันผิด ไอ้ที่ไม่เกณฑ์ทหารน่ะถูกอยู่ ไอ้พอบอกว่าอยู่กับแฟนมีความสุขนี่แหละผิด เขาดูผิด โอ้ยพอไปเกณฑ์ทหารก็ไม่ติดทหารเหมือนที่เขาดูนะนี่ก็ถูกอยู่ แต่พอมาอยู่กับแฟนนี่โอ้ผิดหมดเลย อย่างนี้ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยมีความสุขเลยอย่างนี้นะนั่นแหละเห็นไหมมีส่วนถูกแล้วก็มีส่วนผิดอยู่ ถ้าเลือกได้ตอนนั้นก็ติดทหารก็จัดสบายกว่าอยู่นะ ครูบาก็เป็น เวลาที่เราเดินทางไปไหนเนี่ย ไปเจอศาลอะไรตามถนนตามอะไรเนี่ย เราไม่เคยกราบไหว้เลยนะศาลปู่อะไรเนี่ย เราก็ไม่ได้ว่าไปคัดค้านไปอะไรกับใครหรอกแต่มันเป็นอุปนิสัยของนักบวชเขาจะเห็นอย่างนั้น จะไม่มีความเชื่อในเรื่องพวกนี้เห็นไหมแต่เวลาพูดมันก็ต้องแยบคายหน่อย พูดตรงเกินไปมันก็ เป็นโทษนั่นแหละครูบาเนี่ยเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยตามไปเจอศาลพระภูมิไปเจออะไรนี่เราไม่เคยยกมือกราบไหว้เลยนะแต่พอเราเดินทางไปไหนเจอพระพุทธรูปที่เขาทำไว้ตามเขาตามอะไรมันกับยกมือกราบไหว้อย่างเงี้ยเห็นไหมเป็นนิสัยอย่างนั้นมันไม่ผิดนะมันไม่ผิดที่คนจะเชื่อและไม่เชื่อมันไม่ผิดเนี่ยก็เลยอ่านดูอยู่เนาะความเห็น เมื่อก่อนแม่บอกว่าเนี่ยหมอดูทักมาว่าเข้าเบญจเพสเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจะเกิดข้อร้ายอย่างเงี้ย
ทีนี้เราเนี่ยทะเลาะกับแม่แบบโอ้โหเกือบบ้านแตก คือแม่ทำไมเชื่อแต่หมอดูทำไมไม่เชื่อลูกเลยอย่างนี้นะ ถึงขั้นบอกว่า แล้วหมอดูเขารู้ไหมว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ อย่างนี้นะ พูดอย่างนี้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนตอนยังไม่ได้บวชพูดอย่างนี้เลย พออยู่มาไม่ถึงกี่เดือนมั่งแฟนของหมอดูก็ไปมีเมียน้อยเนี่ยไม่รู้เลยใช่ไหม คือดูแต่ดวงคนอื่นไม่ดูดวงตัวเองนะเมื่อก่อนเนี่ย เราเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมาอย่างเงี้ยอุบัติเหตุก็บ่อยอย่างเนี้ยเขาก็รู้สิใช่ไหมล่ะนี่แหละครูบาเป็นคนเชื่อเรื่องเหตุเรื่องผลมาตั้งแต่ไหนไม่เคยเชื่อเรื่องคือไม่นั่นแหละอย่างที่บอกคือเป็นคนเจ้าทิฏฐิมานะอยู่เชื่อถ้าใครไม่มีเหตุผลที่ตรงต่อความจริงจริงๆเอาเราไม่ลงนิสัยครูบาเป็นนิสัยของนักบวชเป็นอย่างนั้น แล้วมีอยากไปเตะหมอดูบ้างไหมครับ ไม่มีอย่าหางานให้แบบนั้นไม่มี เขาก็มีส่วนถูก อย่าหาเรื่องเล่าให้ฟังเฉย คือเราไม่ได้ว่าอย่างนั้นคือไม่เชื่อเฉยๆแต่ไม่ได้ไปละลานอะไรกันไม่เชื่อเฉยเป็นความเชื่อส่วนตัวอย่างนี้นะเชื่อส่วนตัว เมื่อกี้ที่ครูบาพูดถึงที่หมอดูบอกว่าจะอยู่กับแฟนอย่างมีความสุขอะครับ แต่ตอนหลังมันไม่ได้เป็นแบบที่หมอดูบอก แล้วครูบามีความรู้สึกอย่างไร ก็มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอย่างไง มันก็ทุกข์กันเลยใช่ไหมว่าอยู่ ตอนนั้นก็ไม่ได้ไป อันนี้เขาหรอก ไม่ได้ไปโทษเขาไม่ได้ไปโทษเขาแต่เขาพูด แต่เบื้องต้นพอเขาพูดแล้วมันเหมือนให้ความหวังอะนะตอนนั้นนะแล้วท่านเป็นพระด้วยนะไม่ใช่โยมนะที่ดู เป็นพระแล้วก็เชื่อพระเนาะคือบางครั้งท่านก็เขาก็คงให้อุบายเราแหละแต่พอเราอยู่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและการกระทำของเราไงรู้ไหมเหมือนมันขึ้นอยู่ที่เหตุที่เราสร้างเหตุยังไงก็เป็นไปอย่างนั้น ไม่เกี่ยวกับใครจะมาพยากรณ์ให้เราเห็นไหมอย่างหมอสองเนี่ยเห็นไหมหมอสองถ้ามีคนมาบอกว่ามาดูดวงให้โอ้นี่ดวงแบบค้าขายร่ำรวยนะเนี่ยเห็นไหมแต่หมอสองไม่ได้ถนัดในเรื่องค้าขายมันก็ไม่รวยเห็นไหมนั่นแหละมันขึ้นอยู่ที่เหตุที่เราสร้างอันนั้นก็เลยเป็นเหตุให้ครูบาตัดสมุดไทยข้อแรกออก ตัดสมุทัยข้อแรกก็คือหนีเมียมาบวช พ้นทุกข์ มีคำถามเข้ามาไหมล่ะในไลน์ มีคำถามครับจากทางบ้าน พูดมากไม่ดีเดี๋ยวเขาจะตีหัวเอา ครับแอปฟ้านะครับ คุณตาถามว่ากลับเรียนถาม เวลาเราทำบุญในใจ เราอยากให้เขาประกาศชื่อเราออกสื่อ เป็นตัวอัตตาหรือเปล่าคะ ต้องแก้ไขอย่างไรสาธุค่ะ อะไรนะ ใครสรุปคำถามนะครับ ก็คือคล้ายๆว่าเวลาเราทำบุญในใจอะครับ เราอยากให้เขาประกาศชื่อเราออกสื่อเป็นอัตตาหรือเปล่าครับ ต้องแก้ไขอย่างไรสาธุค่ะ อ๋ออยากให้เขาประกาศชื่อเราคือมันต้องการการยอมรับต้องการคำเรียกว่าสรรเสริญเยินยออย่างเงี้ยเห็นไหมก็ต้องทำอย่างไรก็ให้เราแก้ตัวนั้นแหละ แก้ตัวความที่มันอยากนั่นแหละให้ทำการทำบุญเนี่ยทำให้มันขาดนะเราต้องเข้าใจด้วยว่าเห็นไหมล่ะ เมื่อเราทำบุญแล้วใจเรามันยังต้องการการยอมรับอยู่ ต้องการคำชมคำเสริญมันทุกข์นั่นแหละถ้าเราเห็นว่ามันทุกข์แล้วก็วางตัวนั้นลง คือทำเนี่ยคือเมื่อเราทำไปแล้วคือการให้เห็นไหมเราให้ไปแล้วก็ให้มันขาดจากใจให้โดยที่ไม่หวังผลเห็นไหมถ้าเราให้แล้วเรายังมีความหวังมีการหวังผลอยู่มันก็จะเป็นทุกข์อยู่
คือมันต้องการแสดงให้มีตัวตนนั่นแหละต้องการมีให้มีตัวตนนะให้ไปเลยอย่างเงี้ยนะต้องฝึกอย่างเงี้ยฝึกให้มันขาดจากใจ แปลว่าวิธีสังเกตว่าเวลาเราทำทานเนี่ย แล้วถ้าเรารู้สึกว่าคาดหวังหรือ ให้ เป็ สั น งเกต ทุก ดู ข์ ทุกข์เห็นไหมให้สังเกตดูทุกข์นั่นแหละอันไหนที่มันทำให้เราทุกข์เราก็วางลงเห็นไหมวางมันลง ให้สร้างเหตุเหมือนเดิมสังเกตดูทุกข์ถ้าเราทำบุญแล้วมันยังทุกข์อยู่ก็แสดงว่าบุญนั้นมันยังไม่ถึงใจ คือมันเป็นบุญที่เป็นการให้เป็นที่ไม่บริสุทธิ์ใจ คือมันหวังผลอยู่ มีความปรารถนาที่จะได้สิ่งตอบแทนกับได้สิ่งตอบรับกลับคืนมาอยู่เห็นไหมมันก็เป็นทานที่ไม่บริสุทธิ์นะมันเป็นอย่างนั้น ถ้าพูดถึงทานที่มีหวังผลทำบุญเพื่อหวังจะได้บุญแบบนี้อานิสงส์ก็ได้น้อยเหรอครับ ก็มันก็ได้น้อยคือมันทุกข์ไงคือถ้าทำแล้วก็ยังทุกข์อยู่มันก็บุญมันก็ยังไม่ถึงใจ แต่ถ้าเราทำแล้วเราทำออกไปเลยยินดีคือการให้ทานเนี่ยมันเป็นการเพื่อการคลายออกการเอาออกซึ่งความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเมื่อเราให้ไปแล้วเรายังหวังจะได้สิ่งตอบแทน ก็แสดงว่าคือมันไม่บริสุทธิ์เห็นไหมมันไม่หมดจด มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่ เราเป็นผู้ให้อยู่อย่างเงี้ยแม้มันก็ต้องการสิ่งตอบแทน ต้องการคันชมอย่างเงี้ย พอเขาไม่ชมมันก็เป็นทุกข์เห็นไหมมันก็ยังมีตัวตนอยู่ ต้องการสร้างตัวตนมีการยึดถืออยู่ในวัตถุทานนั้นอยู่อย่างนี้นะ เคยได้ยินเรื่องในครั้งพุทธกาลไหมล่ะเห็นไหมที่ว่าอะไรนะ นางอะไรที่มีข้าวแป้นจี่ที่ให้ไปทำไมอันนี้พุทธเจ้าแต่ว่านั่นอ่ะอันนี้สูงสุดเห็นไหมทำทานเนี่ยทำลายความหวงความยึดมั่นถือมั่นภายในจิตใจ ให้มันหมดจดไปเลยนะนั่นแหละมันถึงจะได้อันนี้สูงสุด คือไม่ยึดถือไม่หวงไม่สำคัญ เราจะแม้แต่เงินบาทหนึ่งอย่างเงี้ยเราให้ไปมันก็เป็นอานิสงส์สูงสุดถ้ามันหมดจดนะเห็นไหมไม่ได้สำคัญที่ว่าทรัพย์มากนะบาทหนึ่งอย่างเงี้ยนั่นแหละ ทานที่แท้จริงคือทานทิ้งทานเนี่ยคือเอาออกเราสังเกตเห็นไหมเมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ย ให้มันให้ไปเลย ให้โดยที่ว่าไม่ได้สำคัญว่าเราเป็นผู้ให้ด้วยซ้ำให้โดยที่ไม่ต้องไปสำคัญเลยว่าเราเป็นผู้ให้ มันจะสบายเลย มันจะสบายเลยเบาเลยแต่ถ้าเราให้แล้วเราสำคัญว่าผู้ให้ว่าเราเป็นผู้ให้มันก็จะมีการยึดถืออยู่ มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่เห็นไหมมันก็จะคอยนั่นแหละคอยเหมือนมันคอยสอดส่องในสิ่งนั้นอยู่อย่างนี้นะสอดส่องในสิ่งนั้น เคยมีคนมาถวายของใช้ครูบาส่วนตัวแล้วคาดหวังให้ครูบาใช้อย่างนี้เป็นทานที่คาดหวังก็ทำให้เป็นทุกข์ ใช่ก็คาดหวังไงคาดหวังให้ครูบาใช้ แต่อันที่สองคือเจตนาเราให้แล้วก็คือให้มันก็เป็นบุญตั้งแต่เราคิดแล้วเห็นไหมบุญเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วเราให้แล้วส่วนท่านจะใช้หรือไม่ใช้มันก็เป็นเรื่องของท่านละเห็นไหมแต่บุญมันเกิดขึ้นตั้งแต่เราให้ตั้งแต่เรามีเจตนาที่จะให้แล้วเห็นไหมทีนี้เห็นไหมถ้าเราให้ไปแล้วเรายังหวังอยู่อย่างเงี้ยมันจะได้รับคำชมหวังอะไรเนี่ย มันก็เป็นทุกข์เพราะมันจะกังวลหวาดระแวงอยู่อย่างเงี้ยนะคือมันไม่บริสุทธิ์ทานแบบนั้น แล้วถ้าสมมุติว่าเราให้แต่ใจเราไม่ได้รู้สึกว่ามันปิติหรืออะไร แต่เราแค่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราถึงให้ ก็นั่นแหละ เราไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าปลาบปลื้มหรือปิติกับการให้ ก็นั่นแหละ แบบนี้ก็ได้อานิสงส์ นั่นแหละคือนี่สูงสุดเลย เห็นไหมถ้ามีปลาปลื้มปิติมันก็มีหลงอีกนะเห็นไหมหลงบุญอีกนะเห็นไหมหลงในความดีนั้นอีกให้ไปเลย ให้เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์นั่นแหละเป็นประโยชน์กับผู้รับนั่นแหละเห็นไหมเป็นประโยชน์กับผู้รับนั่นแหละแต่เราให้ไปแล้วเขาจะใช้ไปยังไงมันก็
เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะเห็นประโยชน์ในวัตถุนั้นในสิ่งนั้นอย่างนี้นะเห็นไหมเป็นอย่างนั้นครูบาก็ทำให้เห็นอยู่นะเห็นไหมก็ทำให้เห็นอยู่เห็นไหมวันนั้นแม่ชีวันเอาอะไรนะมาถวายเราแบรนด์หรืออะไรเห็นไหมลังนกเห็นไหมเอามาถวายเราปุ๊บเราก็ไปให้แม่ชีอิท ที่จริงเราก็สอนนั่นแหละเราจะสอนให้เห็นว่าให้เห็นความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละเห็นไหมถ้าเราเจตนาจะถวายครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยเห็นไหมเราก็จะพอเราครูบาอาจารย์ไปให้อีกคนนึงคนเห็นไหมเราก็จะเป็นทุกข์ใจมากนะอย่างเงี้ยก็เกิดความขัดข้องขุ่นเคืองเห็นไหมถ้าแม่ชีวันเนี่ยรู้ไม่ทันตัวเองเรียกว่าของฉัน เธอกินของฉัน นั่นแหละที่จริงเราก็ทำให้เห็นอยู่สะท้อนให้เห็นอารมณ์ตัวเองเห็นไหมแต่ถ้าแม่ชีวันเนี่ยตั้งใจมาถวายเราอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นบุญของแม่ชีวันละเห็นไหมแล้วแม่ชีวันเห็นเราส่งต่อให้แม่ชีอิทอย่างเงี้ยแล้วแม่ชีวันอนุโมทนาบุญด้วยแม่ชีวันเนี่ยก็จะได้บุญสองต่อไปเลยเห็นไหม นั่นแหละอ๋อครูบาอาจารย์ท่านมีเมตตาเนาะท่านไม่ได้ห่วงเห็นไหมถ้าฉลาดคิดแบบเนี้ยก็จะได้บุญสองต่อไปเลยเห็นไหมแต่ถ้าห่วงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมจบเลยบุญนั้นน่ะ เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละเพราะงั้นให้เราฉลาดเห็นไหมเพราะว่าบุญเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการให้ทานอย่างเงี้ยเห็นไหมบุญเกิดขึ้นจากการอนุโมทนาบุญเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมให้เราเมื่อเห็นใครทำดีให้เราอนุโมทนาบุญเอาพวกนี้เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละบุญ พูดถึงทานเมื่อกี้เราพูดถึงทานในการสละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องกลับมาสละอารมณ์เหรอครับทานที่ท่านว่าก็นี่แหละอารมณ์เนี่ยถ้าเราให้ไปแล้วเราเห็นความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยให้เราสละตัวนี้ออก อารมณ์พวกนี้อารมณ์โลภโกรธพวกเนี้ยสละพวกนี้ออกงานทานเหมือนกันอารมณ์มันอยู่ในรายละเอียดอันเดียวกันนั่นแหละอารมณ์ความโลภความหวงความยึดมั่นถือมั่นพวกเนี้ยสละพวกนี้ออกหมายถ้าเราไม่สละพวกนี้มันก็ให้ใครไม่ได้รู้ไหม ถ้าพูดถึงเมื่อกี้ครูบาพูดถึงเรื่องความโลภความโลภเนี่ยที่แท้จริงแล้วบางคนบอกว่าเราก็ไม่ได้อยากได้ของใครนะแต่แค่เรายึดมั่นถือมั่นในของที่เรามีไม่ได้ให้คนอื่นอย่างเงี้ยนับเป็นความโลภด้วยวิธีแก้ก็ต้องทาน ใช่ถ้าเราเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็ให้ไปนั่นแหละไม่งั้นเพราะว่าเห็นไหมท่านก็สอนอย่างนักบวชเราผู้ปฏิบัติเราท่านก็ไม่ให้สะสมเห็นไหมสอนให้การจาคะให้การสละออกไม่งั้นมันก็จะอะไรก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเองไปหมดเต็ม ท่านก็เลยให้สละออกไงเพื่อทำลายพวกนี้แหละเพื่อทำลายความโลภนี่แหละบางทีเราไม่รู้ตัวมันเป็นกิเลสตัวละเอียดมันมีรายละเอียดของมันอยู่ในนั้นด้วยบางทีตัวที่เราหวงว่าเป็นประโยชน์บางทีมันโลภนั่นแหละมันโลภให้เราสละออกแบ่งปันกันออกไปจาคะออกไปสละออกอย่างนี้นะทำไมท่านก็เลยไม่ให้อย่างพระเนี่ยก็ให้มีแค่บริขารไม่ให้มีมากไงเห็นไหมไม่ให้สะสมไม่งั้นถ้าว่าของที่มาถวายทุกอย่างเมื่อลาภเกิดขึ้นแก่ผู้หนึ่งผู้ใดแล้วก็ให้ไว้เป็นแจกจ่ายไปเป็นของสงฆ์เหรอเห็นไหมเพื่อทำลายแก้เพื่อป้องกันความโลภนี่แหละของสงฆ์คำว่าสงฆ์ก็คือหมู่ใหญ่ใช่ไหมคือทุกคนเพื่อแจกออกไปแก่คณะสงฆ์อย่างนี้เพื่อไม่ให้โลภเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวดูคำถามจากทางบ้านสักครู่ครับครูบาครับทาง เพราะฉะนั้นแม่ชีเราใครมีอะไรก็มาแบ่งเพื่อนเด้อแบ่งกันใช้แบ่งกันกิน ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของเนี่ยให้เป็นที่รักเห็นไหม
ครูบาเนี่ยเพื่อนเยอะเลย เราไม่ห่วงนะเราได้ผ้าอังสะมาไม่ชีวันตัดผ้าให้เราก็แจกเพื่อนเด้ไหมแจกเพื่อนเอาแบ่งกันไปใส่หน่อยว่าใส่คนเดียวไม่ไหว แบกแจกอย่างนั้นจีวรอย่างเงี้ยเราก็ใครไม่มีเราก็แจกไปอย่างนี้นะเป็นอย่างนั้นเราก็เลยมีเพื่อนเยอะไงพอจะไปไหนเพื่อนก็จะติดตามไปตลอดเห็นไหมเป็นที่รักของหมู่คนทั้งหลายด้วยผู้ไม่โลภผู้ไม่โลภไม่อยากได้ของใครแต่ยินดีที่จะให้คนที่อยู่ใกล้ก็ได้พึ่งพาอาศัยไปด้วยอย่างนี้นะใครอยู่ใกล้ก็เย็นรู้จักแบ่งปันซึ่งกันและกันเห็นไหมใครมีอะไรก็เอามาแบ่งกัน จะได้ไม่ต้องกังวลกับการเก็บรักษามีทรัพย์มากก็เป็นทุกข์เลยเห็นไหมที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจรว่ามีมากก็กังวลมากสร้างที่เก็บไว้ไม่พอ เก็บของถ้าอยู่จริงๆก็นิดเดียว เก็บสะสมไว้อันนั้นก็เป็นประโยชน์อันนี้ก็เป็นประโยชน์กระป๋องเต็มกุฏิไปหมด เรียนรู้ในการสละออกไม่งั้นท่านจะตัดในเรื่องให้รู้จักประมาณในการบริโภคหรือในการใช้เห็นไหมให้รู้จักประมาณพวกนี้แหละการประมาณนี่แหละมันก็เป็นการเรียกว่าให้รู้เท่าทันความโลภของตัวเองด้วยเห็นไหมถ้าคนโลภเนี่ยมันไม่รู้จักประมาณนะไม่รู้จักประมาณอะไรก็คว้าเอามาหมดเนี่ยขอให้เราได้มาก่อนแหละคนอื่นจะมีไม่มีไม่ได้สนใจแหละขอแค่เราได้เราเห็นไหมคือคนที่ไม่รู้จักประมาณรู้จักประมาณขอให้เราได้สบายคนอื่นจะลำบากช่างมัน ขอให้เรามีมากกว่าเขาแหละนั่นคือโลภเห็นไหมนี่ครูบาเคยเล่าให้ฟังเรื่องที่พระอาจารย์ฝากเงินไว้ให้ครูบาครับเราอ๋อพระอาจารย์คือครูบาอยู่กับพระอาจารย์มาเนี่ยพระอาจารย์ท่านจะไม่ค่อยพูดอะไรมากกับครูบานะแต่ท่านเหมือนท่านก็สอนเราอยู่ตลอดอ่ะเป็นอุบายที่แยบคายมากนะปีนั้นอยู่ทุ่งรองทองอยู่ปากใต้อยู่กับครูบาโต้ตอนนั้นครูบาโต้เป็นนาคยังไม่ได้บวชแล้วครูบาก็อยู่รูปเดียวแล้วกุฏิทุ่งรองทองเนี่ยมันไม่มีที่กั้นไม่มีที่ฝากั้นฝาผนังมีแค่หลังคาจะโล่งหมดเลยทั้ง4 ด้านพอครูบาไปอยู่แล้วพระอาจารย์ท่านจะเดินทางเข้ากรุงเทพท่านก็เลยฝากเอาปัจจัยเนี่ยไว้ให้ตอนนั้นประมาณ50,000หรือเท่าไหร่นี่แหละเราจำยอดไม่ได้แต่ก็เยอะอยู่สำหรับเราตอนนั้นนะท่านบอกว่าครูบานี้เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉินจำเป็นนะท่านเอาปัจจัยไว้ให้ใส่กระเป๋าแค่นั้นแหละเรานอนไม่หลับอยู่3 วันอ่ะ คือพอมันมีเงินใช่ไหมมีเงินแล้วโหมันทุกข์มากทีนี้มันทุกข์มากทีแรกก็เอาไปเหน็บไว้บนหลังคากุฏิไปเหน็บไว้กลัวมันหายกลัวเขาขโมยต้องซ่อนหาที่ซ่อนเนี่ย ไม่สบายกายไม่สบายใจเลยตอนนั้น ทั้งที่รู้กันแค่กับพระอาจารย์แค่2 คนไม่มีใครรู้ด้วยเลย มันแล้วก็ทุกข์มากเลยทุกข์จะไม่กล้าเดินห่างจากกุฏิเลยอะนึกไหมจะเดินไปไหนก็ห่วงแต่เงินในกระเป๋าพอตกกลางคืนมาก็เอามาไว้ใต้หมอนแล้วก็นอนทับมันก็คิดปรุงแต่งไปอีกถ้าเขาจะเอาเงินในหมอนนี่เขาต้องปาดคอเราต้องตายก่อนแน่ๆ ไม่มีที่อยู่ เห็นไหมที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจร ทั้งที่ไม่มีใครรู้นะ ก็อยู่คนเดียว เพราะมันมีไงเห็นไหมมันมี มันรู้ว่ามันมีครั้งนั้นแหละที่ครูบาเห็นโทษของการมีทรัพย์เนี่ยแบบที่สุดเลยเห็นทุกข์เนี่ยตัวเนี้ยมันทุกข์มากนะมันมีที่เก็บจะเดินออกจากกุฏิเดินไปไม่กี่ก้าวอ่ะกังวลกลับมาเฝ้าเงินกลัวเงินหาย แล้วก็ไม่ใช่เงินเราด้วยเงินพระอาจารย์ถ้าหายไปท่านคงว่าเราไปซื้ออะไรมันคิดไปสารพัดอ่ะสงสัยเขาจะหาว่าเราขโมยอะไรก็มันสารพัดเลยมันโอ้ยมันปรุงแต่งไป3 วัน
เป็นทุกข์ทั้งกลางวันกลางคืน นอนก็ไม่หลับเออเออทีนี้มันไม่ไหวไง มันทุกข์มากแล้ว มันทุกข์กับเงินทำไมมันทุกข์กับเงินในกระเป๋านี่มากเลยว่าเงินก็ไม่ใช่เงินเราถ้ามันจะหายก็หายวะก็เลยวางทิ้งมันตรงกุฏินั่นแหละเอาวางมันตรงนี้แหละ อย่างเงี้ยแค่ไม่มีผนัง ก็วางลงมันจะมีหนังสือสวดมนต์แล้วก็วางไว้กับหนังสือนั่นแหละ แค่วางไว้ตรงนั้นน่ะ แค่วางมันลงแค่นั้นแหละ ความกังวลความบาดกลัวความหวาดระแวงไอ้ที่มันจะหายนี่มันหายไปด้วยเลยเห็นไหมเราก็เลยโอ้แค่เราคลายออกจากความสำคัญยึดมั่นถือมั่นพวกนี้คือเราไม่ให้ค่ามันอ่ะเห็นไหมมันจะหายก็หาย แค่นี้แค่นี้แหละ ใจเรานี่ว่างเลย โอ้นี่เห็นไหมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ที่ใดมีทรัพย์ที่นั่นมีโจรเห็นไหมมันทุกข์มากเลยเห็นไหมแม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ เห็นไหมนี่แหละ มันก็เลยทุกข์กับการเก็บรักษานั่นนะที่ครูบาเห็นน่ะทุกข์ทุกข์กับการมีทรัพย์มากเนี่ยทุกข์นะนี่เนี่ยคืออุบายคือเป็นความแยบคายมากที่พระอาจารย์สอนครูบานะพอท่านมาเราก็เอากลับไปคืนให้ท่านแล้วไม่เอาแล้ว เป็นทุกข์ จากนั้นมาเชื่อไหมเราไม่เอาเลยนะจากนั้นมาไม่แตะต้องเรื่องพวกนี้นั่นแหละตอนนั้นน่ะเพิ่งมาใช้ก็ช่วงมาอยู่ถ้ำแจ้งนี่แหละ ตอนนั้นไม่เอาเลย เป็นทุกข์มากนะยิ่งเราสำคัญยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเท่าไหร่เนี่ยโอ้มันยิ่งทุกข์มาก มันกังวลมันหวาดกลัวหวาดระแวงไปหมดเลยนี่แหละที่พระเจ้าท่านก็เลยไม่ให้มีทรัพย์เห็นไหมไม่ให้มีทรัพย์เพราะมันทำให้จิตเนี่ยใจนี่ไม่สงบมันฟุ้งซ่านมันรำคาญใจ มันจะไปทำสมาธิให้สงบไม่ได้เพราะมันกังวลพวกนี้เป็นปริโภคเครื่องกังวลท่านก็เลยไม่สอนให้เราเนี่ยรู้จักความมักน้อยสันโดษไม่ให้สะสมไม่ให้อะไรนี่เห็นไหมเป็นอย่างนั้นหมดแล้วเวลาแล้วอ่ะยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยหมดเวลาแล้ว มีคำถามไหมมีหนึ่งคำถาม หนึ่งคำถามถามก่อนก็ได้ครับคุณชัยมงคลนะครับจากตถามว่านั่งสมาธิแล้วเกิดอาการปวดขาแล้วสู้กับความปวดแล้วมีสภาวะเย็นวาบทั้งตัวแล้วความปวดหายอันนี้เกิดจากจุดครับก็จุดนั่นแหละไม่มีคำถามต่อก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะเขาพิมพ์มาแค่เกิดจาก ผมก็เลยเติมก็ให้เราเรียนรู้เนาะค่อยๆเรียนรู้ไปเฝ้าดูอาการเรียนรู้อยู่ในฐานของลมหายใจนั่นแหละนะให้เราเฝ้าดูอาการค่อยๆเรียนรู้ไปเราจะรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละจุดนี่ก็เลยตอบไม่ถูกเลยเขาเล่าให้ฟังเฉยๆก็นั่นแหละเนาะนี่ก็สมควรกับเวลาแล้วก็ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุจุดคืออะไรวะ